คุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 1. ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรมความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต 2. ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 3. ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีความสามารถทำงานเป็นทีมการเคารพสิทธิและการรับฟังความเห็นของผู้อื่นการเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม จริยธรรมคือธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติศีลธรรมคุณธรรมคือสภาพคุณความดีซื่อสัตย์คือประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดคดทรยศไม่คดโกงและไม่หลอกลวงความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรมความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริตมาตรา135ในการถามคำ ในการถามคำให้การผู้ต้องหาห้ามมิให้พนักงานสอบสวนหรือจัดให้ทำการใดๆซึ่งเป็นการให้คำมั่นสัญญาขู่เข็นหลอกลวงทรมานใช้กำลังบังคับหรือกระทำโดยมิชอบประการใดๆเพื่อจูงใจให้เขาให้การอย่างใดๆในเรื่องที่ต้องหานั้นในความคิดของดิฉันคิดว่าการที่ ห้ามการที่ห้ามให้พนักงานสอบสวนหลอกลวงทรมานใช้กำลังบังคับหรือจูงใจควรจะตระหนักในคุณค่าของตนเองและคุณธรรมจริยธรรมและซื่อสัตย์ต่อตนเองความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมาตรา54ในการกำหนดวันและเวลาที่จะให้มาตามหมายเรียกนั้นให้พึงระลึกระยะทางใกล้ๆเพื่อให้ผู้ถูกเรียกมีโอกาสมาถึงตามวันเวลากำหนดในหมายในความของดิฉันคิดว่าการกำหนดวันและเวลาให้มาตามหมายเรียกต้องให้คิดถึงระยะเวลาในการเดินทางไกลๆเพื่อให้ผู้ถูกเรียกมาตามนัดของหมายเรียกได้ตรงต่อเวลาและมีวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเอง การมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม มาตรา74ราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่จะเข้าอยู่ในเกณฑ์แห่งมาตรา82หรือเมื่อผู้นั้นกระทำความผิดซึ่งหน้าและความผิดนั้นได้ระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้ด้วย ในความคิดของดิฉันคิดว่าการที่ราษฎรจะจับผู้ร้ายได้ต้องมีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีและสามารถที่จะทำงานเป็นทีมและเคารพสิทธิ์ของตนเองและเคารพกฎระเบียบของสังคมและข้อบังคับในสังคมขอบคุณค่ะ